สวัสดีครับผมโตโร่คอมโมสึครับกับคอมโมสึกันดั้มชาแนลในวันนี้เราถือว่าเป็นตอนพิเศษแล้วกันผมจะมาพูดคุยกับกระแสอาจจะเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวคงหายไปคือเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางห้างโรบินสันได้ประกาศลดราคากันพลาประมาณ 60-70%มันก็เยอะเหมือนกันนะซึ่งจะมีเฉพาะในบางสาขาอย่างเช่นตัวของกาญจนบุรีลพบุรีอยุธยาจันทบุรีชลบุรีหรือสุพรรณบุรีอย่างกรุงเทพนี่ก็จะมีตัวของสาขารัตนาธิเบศรเท่านั้นที่จะมีการลดราคา 60-70% นี้ซึ่งสำหรับผมนะตอนแรกฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะเผลอๆการลดราคาของห้างเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะแพงกว่าตามท้องตลาดออนไลน์ที่ซ้ำไปอันนี้ผมขออนุญาตเทียบกับทางท้องตลาดออนไลน์ละกันเพราะว่าผมเนี่ยแต่ต่อกันพามาเนี่ยก็ไม่เคยที่จะซื้อกันพาหน้าร้านจริงๆเลยสักทีซื้อแต่ออนไลน์ตลอดเนาะแต่ว่ามันก็มาสะดุดตรงโพสต์หนึ่งของเพื่อนๆที่ต่อกันพาด้วยกันเนี่ยเขาเอา RG Sasabi เนาะมาดูว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันขายแค่699เฮ้ยถ้า699นี่มันก็มันก็จุดไฟในการเรากระตือรือร้นที่จะไปขนขวายมาเนาะเพราะว่าสาขานี้มันก็ไม่ได้ใกล้ๆเนาะแต่ละสาขาเนี่ยผมก็เลยเอางี้ในการเช็คความจริงดูลองถามทางโรบินสันดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าคิดดูเนี่ยถ้าเราซื้อ RG กับ MG สักตัวเนี่ยที่ราคา 2,000 เนี่ยแต่เราสามารถซื้อในราคาแค่600 บาทเนี่ยมันก็น่าจะฟินพอสมควรเนาะ ทีนี้ผมก็เลยติดต่อทางโรบินสันสาขากาญจนบุรีโดยที่ใช้ตัว Messenger ของ Facebook Inbox ไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงผมเลยเอางี้ให้เขาสุ่มมาสักกล่องหนึ่งแล้วก็ให้เขาบอกราคาที่แปะข้างกล่องบนห้างเท่าไหร่แล้วก็ราคาขายเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะได้มาประมาณนี้ครับก็คือว่าถ้าเราเอากล่องเนี้ยไปเทียบกับราคาท้องตลาดออนไลน์ก็จะปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณราคาประมาณ800 บาทเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยถามเขาว่าห้างแปะเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาขายที่ 1,150 บาทก่อนลดราคาครับซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยเห็นว่า800 บาทอัพไปอยู่บนห้างเนี่ยก็ตีประมาณ350 บาทราคามันจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณถ้าคำนวณนะกดดูเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 40-45% เนาะอัพขึ้นอยู่บนห้างแล้วทีนี้ผมก็ถามว่าแล้วลดราคาเหลือเท่าไหร่เราจะดูว่ามันจะต่ำกว่าราคาของตลาดหรือเท่ากันเนาะบอกว่ามันลดอยู่ที่ 60-70% 60-70% ก็ประมาณเขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยขายที่ 459 บาทถ้าเราคำนวณที่ 60% เนาะมันก็อยู่ที่ประมาณ 1,150 ลดลงมา60%ที่เหลืออยู่ที่460 บาทมันก็ตรงตามที่โปรโมชั่นที่โฆษณาจริงซึ่ง460 บาทเนี่ยเรามาเทียบกับราคาท้องตลาดคือ800 บาทปรากฏว่ามันลดลงมาจากท้องตลาดเนี่ย 40-45% เลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเราเข้าไปดูในเว็บไม่ใช่เว็บซีในแอปออนไลน์เนี่ยปรากฏว่าไอ้ 40-50% เนี่ยมันไม่ค่อยมีลดหรอกเพราะว่าตัวราคาท้องตลาดมันเป็นราคาที่แบบออนไลน์มันก็ต่ำอยู่แล้วต่ำแบบที่คนกันพายอมรับได้แล้วแหละครับดังนั้นโอกาสเดียวที่จะลดถึงขนาดนี้ก็คือเป็นตัวของแฟลชเเซลตัวนี้ผมตัดออกไปเลยเพราะว่าบอกตรงผมแต่ซื้อมาเนี่ย1กดไม่ทันของหมดตลอดอันที่2คือเขาตั้งเวลาไว้แล้วเนี่ยจะถึงเวลาซื้อปั๊บปรากฏว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างให้ทำสำคัญกว่าก็เลยไม่ได้ซื้อดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันคุ้มเลยผมเลยถามเลยมี MG กับ RG ตัวไหนบ้างเหลืออยู่คำตอบของทุกสาขาเหมือนกันก็คือเหลือแต่ HD จากไฟที่มันมีเยอะเนาะกระตุ้นตอนแรกอยากจะแบบกระตือร้นมันก็หดหายเลยเพราะ HD เนี่ยกล่องนึงมันก็อยู่สักประมาณ500-800มั้งเนาะพอลดลงมาแล้วจริงๆมันก็อยู่ประมาณสัก300-480ไม่มากกว่านั้นแต่ว่ายังไงมาถึงก็พูดว่ามาถึงเกินครึ่งทางแล้วยังไงลองก็ลองผมก็เลยบอกให้เขาช่วยส่งภาพที่เหลือมาให้หน่อยอันเนี้ยผมก็เข้าใจว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรียลไทม์แล้วพอเราแชททางMessenger ใช่ไหมเราส่งไปกว่าก็จะส่งกลับกว่าเราจะตอบอะไรเงี้ยก็มันหลายขั้นตอนของก็เลยหมดไปละผมก็เลยให้เขาส่งมารวมเลยบอกว่าภาพที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ใช่สาย HG ก็เลยไม่รู้ว่า HG กล่องไหนคือตัวอะไรผมก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ตัดเสียเวลาหมดเอาปากกามาร์กในโทรศัพท์เลยตัวไหน6 กล่องมาร์กเลย6 กล่องผมไม่สนใจว่าเป็นตัวอะไรเนาะเอาเป็นว่า6 กล่องนี่มันคืออะไรหลังจากนั้นเนี่ยก้อยเขาคิดราคามาเขาบอกว่า6 กล่องเนี่ยราคาคือ 2,414 บาท
ซึ่งผมว่าเฮ้ยราคาขนาดเนี้ยถ้าหัวกล่องก็ตีว่า400ถ้า400เนี่ยกล้องมันก็ใกล้เคียงกับราคาของไฮเกรดที่อยู่ตามท้องตลาดออนไลน์นั่นแหละแต่ทีนี้มันก็ส่งฟรีด้วยโอเคผมว่ามันไหนก็ไหนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะดูว่า6กล่องเนี่ยมันเป็นตัวอะไรบ้างเพราะผมเองก็ไม่ได้ดูเลยว่าผมกาตัวอะไรมาซึ่งวันนี้เนี่ยแหละผมจะมาเปิดให้ดูเพราะว่าของโรบินสันก็มาส่งถึงแล้วเนี่ยกล่องใหญ่มากแพ็คมาค่อนข้างจะโอเคเลยทีนี้จะมาดูว่าไอ้400ที่ว่าต่อกล่อง400ที่ว่าต่อกล่องเนี่ยมันคุ้มค่าไหมทีนี้ก่อนที่จะเปิดเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆกับผู้ชมทุกท่านนะครับลองคิดในใจอยู่ก่อนนะคิดว่าไอ้ HG 400 บาทเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดสมมติว่ายังนึกไม่ออกผมลองไปกดมาละ400 บาทเนี่ยก็คืออย่าง RGM ตัวจิมเนาะตัวจิมก็จะประมาณสัก400-410 บาทนี่แหละก็มีตัวอะไรคอกันดั้มก็ราคาประมาณนี้เนาะอีกตัวที่สวยก็คือผมไปดูมาเป็น Exia Repair 2อันนี้ใช้ได้เลยเนาะแต่ผมคิดว่าในห้างโรบินสันหรือโปรโมชั่นเนี่ยไม่ได้จะเหลือตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมเปิดมาแล้วเนี่ยมันอารมณ์หรือตัวกล่องเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับ 3-4 กล่องที่ผมพูดมาเนี่ยบอกตรงนะเฟลมาดูกันเลยครับคือบอกตรงว่ามันก็เข้าใจนะความรู้สึกของลูกสาวเวลาเขาอยากได้เนี่ยLOL Surprise Box เนาะเวลามันเปิดแล้วไม่รู้เป็นอะไรเหมือนวันเนี้ยผมเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเป็น LOL Gundam Surprise Box แล้วกันมาดูกันนี่เป็นอะไรบ้างก็นะคืออันนี้เขาวางเรียงมาเป็นชั้นๆเราปิดจับให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูตัวนี้อะไรผมว่ามันก็โอเคนะคือในเรื่องมันเป็นกันพาที่ตัวใหญ่มากเลยเป็นกันดั้มจากซีรีส์ของสตีฟนี่อันแรกคือตัวนี้ในราคา400 บาทเนาะอันนี้ผมประมาณนะพูดประมาณเนาะนะครับเฉลี่ยเอา400 บาทก็คือตัว Providence Providence Gundam นี่ ZGMF X13A ก็มีซีรีส์ใกล้เคียงกันในนี้ก็มีอีกนี่ตามกล่องเนาะกล่องที่1เนาะปั๊บกล่องที่2ขออนุญาตทิ้งเลยอุ๊ยมีส่วนลด 100% ด้วยไม่ใช่100 บาทโอเคมันก็มีความสุขเลยนะโอ้โหอยากเอากล้องมาดูเลยเขาแพ็คมาแบบคว่ำหน้าด้วยเอาไหนดีซ้ายขวาดีอันนี้แล้วกันตัวนี้เนี่ยแป๊บนึงกลัวกรีดแล้วมันทะลุไปข้างล่างก็คือเป็นซีรีส์ของภาค Origin นะครับเขาว่าตัว HG หรือกันพาภาค Origin เนี่ยทำมามันดีทุกตัวมันคุ้มทุกตัวมาดูซิว่าเป็นยังไงตัวนี้ผมเป็นMS04 บุกุรัมบาราวนี่บุกุนี่จริงๆนะผมอยากได้มานานแล้วแต่ว่าผมหาตัวสีส้มไม่เจอแต่ว่านี่เป็นสีฟ้ารัมบาราวโอเคเลยนะในราคาที่ประมาณ400 บาท3ปุ๊บอันนี้นี่ผมไม่ได้คุ้นเลยเป็นตัวบิวไฟเตอร์มั้ยในซีรีส์บิวไฟเตอร์เป็นแบทล็อกผมอาจจะอ่านไม่ถูกนะขออภัยแทนกันดั้มด้วยแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นตัวที่อยู่นอกสายตาคือผมไม่ตั้งใจซื้อเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ดูหรือศึกษาหรือว่าไม่ได้รู้ว่ามันเขียนว่ายังไงตัวจริงนะเป็นกันดั้ม Lightning Black Warrior นี่ Go to Tokyo Japan กันป่ะสวยดีเนาะเป็นสีดำกล่องที่3กล่องที่4
กล่องนี้ผมก็เคยเห็นอยู่เนาะแต่ผมไม่สนใจซื้อเลยเพราะว่าผมคิดว่ามันแพงนะ FG ที่ราคา800-900มันแพงเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะตัวนี้ผมไม่ค่อยรู้จักก็ได้มันเป็นเป็นกันดั้มเอ็กิสไนท์นี่อันนี้นะครับก๊อปกล่องที่4อีก2กล่องนะ2กล่องดูสิมีอะไรมาอันนี้ก็แล้วกันอันนี้น่าจะแกะง่ายกว่ากันดั้มแอนิมาฟิงแอนิมาจากไรส์เนาะโอเคของสุดท้ายหมดแล้วอันเนี้ยไม่คิดว่าจะกากบาทมาด้วยเลือกมาด้วยเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรหน้าตาแบบแปลกๆเนาะถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกซื้อสั่งออนไลน์ผมว่าคงไม่ต่างหรอกครับตัวนี้ครับแต่มันกล่องใหญ่มากเลยน่าจะกล่องใหญ่ที่สุดใน6กล่องเนี่ยครับมันใหญ่สิมันหนาด้วยมันเป็นกันดั้ม GP Race 210นี่คืออะไร210มะของ V-Rise เหมือนกันเป็นช่วง HG Build Diver วันนี้แสดงว่า Build Diver นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนปิงปองเห็นไหมไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกัน Build Diver นี่หลายตัวเหมือนกันเนาะ1 2 3 3เลยนะน่าจะ3แหละเพราะว่าหรือว่าผมสงสัยว่าทำไมมันเหลือเยอะหรือว่าอันนี้ผมบังเอิญโดนไดเวอร์ไม่รู้แหละแต่ว่าหรือว่ามันคนไม่เล่นกันหรอหรือไงหรือมันเป็นกันดั้มแบบภาคใหม่หรือไม่ใช่พูดภาคใหม่สิต้องพูดภาคหลังๆเนาะที่อาจจะเป็นเรื่องของไม่ได้เกี่ยวกับสงครามหรือการเมืองการปกครองเท่าไหร่ที่เหลือก็เป็นตัวของ Origin เนาะแล้วก็ Seed แล้วก็อันนี้เป็นตัวของ Build Fighter สรุปกามาเป็นกันดั้ม Build 4แล้วก็ Origin 1แล้วก็อีกอันนึงอะไรนะเป็นSeed อีก1สงสัยว่ารอบนี้ผมอาจจะต้องไปเปิดดูกันดั้ม Build ที่เหลือที่ผมยังไม่ดูหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าได้รู้ว่ามันต่อแล้วมันแบบถ้ามันดูนะแล้วมันต่อมันจะอีกเยอะเอาเป็นว่าสรุปเลยกันถามว่ากล่องละ400เนี่ยคุ้มไหมผมว่าผมพอใจนะผมพอใจเลยแหละเพราะว่าบางตัวผมเห็นราคาตามตลาดออนไลน์เหมือนกันบอกเลยว่ามันเยอะกว่าที่แบบเขาเรียกว่ามันแพงผู้แพงกว่าแปลกคือผมไม่ซื้อแต่ว่าถ้ามันเหลือ400นี่ผมก็ตัดสินใจซื้อไม่ยากเนาะของเนี้ยยังไงเสียเดี๋ยวผมก็จะพยายามทยอยรีวิวตัว SD ทีละตัวนะเพราะว่าตอนนี้คิวก็จะมีตัวของ SD CS อยู่แล้วก็จะมีตัวของ HiM ตัวหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไรเพราะมันยังอยู่ในหลังตู้เลยไว้วันหลังผมจะทยอยมาแล้วกันยังไงไม่ชอบหรือชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell All ไว้ผมด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยใกล้จะเย็นละเดี๋ยวจะมีคนกลับบ้านมาจะเห็นความลับเพราะ6กล่องนี่ผมว่าอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันลดราคาถ้าไม่ใช่กระเป๋าเนาะยังไงวันนี้ผมโตโร่ คอมมัตสึสวัสดีครับ